สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้คุณแม่จะมาทำผมให้เข้ากับพิธีใส่ชุดดำถวายความอาลัยให้ในหลวงนะคะ ก็คือจะมีเน็ตผม2แบบเหมือนของคุณแม่แบบนี้นะคะ วิธีทำง่ายมากถ้าจะให้เรียบร้อยก็คือเดี๋ยวให้น้องซีหันหลังก่อนให้น้องซีหันหลังให้กล้องเลยค่ะแม่จูนอันนี้มันเหมือนของครูมากกว่านะเนี่ยเหมือนของครูอะไรลูกครูทุกคนนั่นแหละหันหลังแบบนี้นะคะเสร็จแล้วยอมพี่ทำนี่คุณแม่ก็เลือกที่จะมัดรวบค่ะเราจะมัดรวบเลยก็ได้หรือว่าเราจะแบ่งผมให้เป็นตรงกลางก่อนก็ได้นะคะแล้วค่อยรวบระวังหนูเห็นหน้าไปหนูก็เห็นพี่โอลาฟค่ะใช่นี่ค่ะให้ดูพี่โอลาฟนั่งดีๆสิลูกหนูค่ะพี่โอลาฟพี่โอลาฟนี่นะคะเดี๋ยวเรามัดรวบตึงๆมัดรวบให้ตึงเสร็จแล้วคุณแม่ก็จะเลือกใช้ยางสีดำค่ะเพราะว่าจะได้เข้ากับเน็ตผมนี่ไงค่ะพี่โอลาฟพี่โอลาฟอยู่พอนี่จัค่ะบผมได้แล้วหันหลังไปลูกนี่นะคะกระป๋องยางของคุณแม่หยิบยางสีดำขึ้นมา1 เส้นคุณแม่มัดเลยค่ะน้องซีคุณผู้ชมจะดูผมหนูลูกยางค่ะนี่จุ่มเราจะม้วนไว้ก่อนก็ได้นะคะเพื่อความง่ายเราก็จะม้วนเก็บไปเลยให้เป็นวงกลมเป็นค่ะใช่ให้เป็น แต่หนูต้องดูรูปแบบตรงนี้นะคะเพื่อให้มันเหมือนนี่นะคะเราก็จะม้วนไปเลยเราก็ใช้ยางเก็บไว้อย่างนี้นะคะคุณผู้ชมโอเคของน้องซีผมทรงตัวเล็กก็คุณแม่จะใช้เน็ตอันเล็กให้หันหลังวิธีการติดง่ายๆค่ะใช่ก็เปิดจิ๊บออกมาอย่างนี้นะคะเข้าไปเลยจิ๊บหนูเคยเห็นคุณครูใส่ตั้งแต่หนู2 ขวบครูจิ๋วอะครูจิ๋วครูอะไรหมดโอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวนะคะลูกหันไปทางนู้นสีขาเมื่อเราติดได้แล้วเราก็จะเอาเน็ตกิฟต์ตัวนี้มันเป็นอะไรเนี่ยเราก็จะดึงเน็ตมาครอบผมที่เราม้วนไว้นะคะหันหน้าไปทางนู้นลูกจากเด็กที่ผมยาวลุงดังก็จะเรียบร้อยแบบนี้ค่ะหันหลังให้คุณผู้ชมดูโอเคสวยงามมากค่ะอันนี้